โอเคครับต่อกันอีกคลิปครับอยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับเดี๋ยวมาดู MU49 เอาคันนาออกครับโอ้นี่ครับถ้าเป็น MU นี่เวลาคล่อมคันนาขึ้นคันนาเนี่ยไม่ค่อยกลัวนะครับเพราะว่ารถจะกว้างกว่ารุ่นเอลตัวกรมนี่ไงโอ้โหไปปัลก็น้อยอันจริงเมียนได้บ้างดิเมียนได้นั่นแต่จะตึงบ้านcái con à mưa YouTube vậy vậy là canh lưới mình xuống cái gì hãy conน่าจะปีเสร็จนี่เธอมวยได้ยังไงใช่ต้องเอาคือใบเสร็จนี่เตะพิมพ์สั้นทั้งอ่อนเลยเตะข้างเยเตะเดินเตะได้ติงตัวเจ้ามันตัวดีดิติงรู้ก็ตัวนาเลยติงร้องมันต้องใส่สบายสบายไล่เริ่มนี้ปีเดิมใส่สบายไล่นี่ครับไถไปไถมาก็เกือบเสมอแล้วครับไปจบที่ยังมาตรงนี้ตรงตะวันตกหน่อยที่จบกับที่ใหญ่เรียนแล้วไม่เรียนเลยกิมมือปูดิตัวหนาวอ่ะฮะไม่เคยดิ้งใช่เองนี่มาถ่ายรูปจบหนูอ๋อเจนอีถ่ายจอยนี่ถ้าไม่ก็ดิ้งถ่ายอะไรนั่นดิ้งเอาเดี๋ยวมาดูตอนดันครับรถเกี่ยวก็จะเยอะหน่อยครับนี่ครับต้องไถครับถ้าไม่ไถเจาะไม่เข้า
นู่นรถเลอะปูนโครงผ่านหลังก็เป็นของ M6 นะครับก็ฐานตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่3รุ่นครับ M6 62นะครับ MU49 MU57 นะครับแต่เสียโบ๊ทของเรานี่ข้ามรุ่นครับไปใช้ผ่าน M7 ครับผมนี่ครับได้กี่ตัน95จันหินเนี่ยเอ้ยมันไม่หนักเนาะโอ้โค้งฟีสไว้รอตามข้าเกือบทุกอย่างจันหินยิ่งตัวฝั่งซ้ายเป็นโอนแต่ขึ้นผมก็จะเป็นฝั่งซ้ายเลยถ้าไม่ดันไว้ล้มแน่นอนอ่ะนี่ครับที่ว่าโซ่มันหลุดงูแบบขี่อยู่ข้างหลังนี่ใจสบายดีว่ะดันจากปั่นเอาดินดันไปที่โรงงานดันไปก็ช่างนุ่มไปทางไหนวันนี้เห็นไหมช่างนุ่มปิดจูด้วยแบกยืดกลับมาโอ้ยยืดกลับมางานเยอะนี่อยู่ไพศาลเอาเถอะอาจารย์หินเหรออย่าเพิ่มกล้องว่ะอย่าเพิ่มกล้องว่ะลื่นนะพี่หน่อยไอ้เจงคือต้องเร่งได้ใช่ไหมเจงคือต้องเร่งได้ฮะโดนนะอ๋อไม่ได้มาให้กำลังใจรุ่นนี้รองรับ B20 ครับผมก็ใส่ B7 นี่แหละครับแพงกว่ากันไม่กี่บาทหรอก3 บาทมั้ง3 บาทมั้งเราช่วยกินมากินมันกล้องละ20กล่องละ20เอ๊ะเป็นลืมจากไหนมายิงก็ตอนแรกก็25แล้วทีนี้เขาขอแค่25วันหนึ่งของพี่ไม่ใช่วันหนึ่งหรอกเพลงข้างบนทั้งหมดเลยโอเคครับคลิปนี้ก็บายบายแค่นี้ครับก็เจอกันคลิปหน้าครับ
คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยบรรยายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่รู้จะบรรยายยังไง สวัสดีครับ